นี่เรคคอร์ดยังคะได้ค่ะแล้วค่ะ4 3 2ที่แคปให้ค่ะได้ตัดง่ายๆค่ะโอ๊ตปราโมชประธานครับคือตอนทำบริษัทตอนแรกมันยังไม่ใช่เฮาส์ครับมันจะเป็นแค่บริษัทที่เราเอาไว้ติดต่อสื่อสารหรือว่าดีลงานกับลูกค้ามากกว่าอะไรเงี้ยเหมือนแบบเป็นบริษัทนักแสดงธรรมดาจนมาทำรายการแรกก็คือรายการคนหน้าหมีครับแต่ว่าคนหน้าหมีตอนนั้นมันก็ยังไม่ได้เป็นรูปแบบบริษัทชัดเจนก็คือยังจ้างเอาท์ซอร์สเพื่อจะผลิตรายการของเราอะไรเงี้ยครับจนประมาณสัก7-8 เดือนนะครับก็เริ่มรับพนักงานคนแรกอันนั้นคือจุดเริ่มต้นของความชิบหายในชีวิตพี่ที่พี่ต้องจากที่เป็นลูกจ้างเขาก็ต้องเป็นเจ้านายอะไรเงี้ยมันก็ถามว่ากลัวไหมตอนแรกมันไม่ได้กลัวเพราะว่าเรารู้ว่าเรามีสายป่านตรงไหนมาพยุงบริษัทอะไรเงี้ยเพราะตอนแรกมันไม่ได้มีลูกค้าที่จะมาซัพพอร์ตเราอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเรารู้สึกว่ามันน่าจะคือคิดไปเองว่ามันน่าจะทำได้เพราะว่าเราก็เริ่มมีคนรู้จักจากพลอยไดอารี่จาก The Driver แล้วก็จันช็อกโลกอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกถ้าเราเริ่มโกรในออนไลน์เร็วก็อาจจะมีสิทธิ์มากกว่าคนอื่นอะไรแบบนี้ครับก็เลยนั่นเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ถามว่ากลัวไหมไม่ได้กลัวเพราะว่าเราเป็นคนชอบเบทกับมันนะครับชอบแบบลองลงมือทำดูดีไม่ดีไม่รู้อะไรเงี้ยลองก่อนโอ้โหจากศิลปินมาเป็นผู้บริหารใช่ไหมครับเยอะครับความรับผิดชอบต่างๆแล้วก็เวลาคิดก็จะคิดแค่เราไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยต้องคิดเผื่อ1 2 3 4 5 6ไปข้างหน้าอะไรเงี้ยแล้วก็การตัดสินใจในการทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะต้องมีความมั่นคงในอารมณ์มากขึ้นไม่ใช่รู้สึกอะไรแล้วก็พูดเลยทำเลยอย่างเงี้ยมันก็มีความโตขึ้นอย่างรวดเร็วแบบเหมือนแบบกัปตันอเมริกาที่ผอมอยู่แล้วก็ฉีดวัคซีนส้นตีนอะไรเข้าไปสักอย่างแล้วก็ยังมีกล้ามเลยอะไรเงี้ยมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะคือพอวันหนึ่งมันไม่ได้รับผิดชอบแค่ตัวคนเดียวแล้วมันรับผิดชอบคนอื่นด้วยเนี่ยมันก็จะมุมมองความคิดชีวิตมันก็จะเปลี่ยนไปมันโตเร็วขึ้นบาลานซ์ไม่ได้เลยค่ะ คือถ้าถามว่าบาลานซ์ชีวิตยังไงไม่ได้เลยเพราะว่าpriority หลักก็อยู่ที่งานหมดเลยเพราะว่าตื่นมาก็ต้องทำงานแล้วอะไรเงี้ยถ้าไม่ออกไปทำงานข้างนอกอย่างเช่นไปเป็นแขกรับเชิญในรายการไปอีเวนต์หรือไปอะไรเงี้ยก็จะต้องอยู่บริษัทแล้วก็คุยกับน้องๆบ้างประชุมคิดรายการใหม่ๆหรือว่าคุยกับลูกค้าหรือว่าคือมันไม่มีสเปซว่างให้เราได้พักเลยนะครับแล้วก็ทำงานเพลงก็ต้องทำอยู่เพราะว่าก็ต้องมีฝั่งดนตรีที่ต้องรับผิดชอบอยู่อีกเป็น10คนอะไรเงี้ยที่ต้องพยุงกันไปเพราะว่าเขาก็มีลูกมีเมียกันอ่ะเราก็ต้องไปเล่นกลางคืนด้วยแล้วก็เพลงก็ยังต้องทำเพราะว่าก็ยังรู้สึกว่าก็ยังอยากเป็นนักร้องอยู่ไม่ได้อยากเป็นผู้บริหารอย่างเดียวอะไรเงี้ยคือยังมีความรักในการที่จะร้องเพลงอยู่ก็เลยต้องทำทุกอย่างฉะนั้นเนี่ย work life balance เนี่ยมันก็ไม่ได้เลยครับมันก็เละเทะไปหมดแต่ก็สนุกกับการได้ทำมันคือเอาความสนุกไปที่ตั้งมันก็เลยทำให้ความเหนื่อยมันก็ลดลงหน่อยแต่ถามว่าทุกอย่างดีไหมอะไรก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับก็ยังตลกอยู่นะพี่เป็นเจ้านายที่ไม่ค่อยเครียดอ่ะเป็นเจ้านายที่ไม่ได้เขาเรียกอะไรดีอ่ะไม่ได้ดุอ่ะคือจะดุเป็นบางเรื่องแต่ก็ไม่ได้ดุแบบไอ้ยี่พี่ว่าพี่คุยกับลูกน้องพอคุยกับเพื่อนอีกอ่ะคือจะเป็นคนไม่ค่อยคือจะดุก็จะดุด้วยเหตุผลอย่างเช่นแบบทำอะไรผิดพลาดเลยก็จะเรียกมาคุยว่าแบบเกิดอะไรขึ้น
เพราะอะไร1 2 3แล้วมันทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ทำไมเราไม่ตัดสินใจแบบนั้นล่ะแล้วก็โอเคก็จะตักเตือนว่าอย่าให้สิ่งแบบนี้เกิดขึ้นอีกเพราะว่าเราเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนที่เรารับเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็รักบริษัทแล้วก็รักเราไม่ต่างจากตัวเราเองฉะนั้นเจตนาที่ทุกคนทำทุกคนตั้งใจให้บริษัทมันดีอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยคนเรามันผิดพลาดกันได้คนเรามันทุกคนมันมีข้อผิดพลาดในตัวเองแม่งไม่มีใครพี่ยังเคยตัดสินใจผิดพลาดเลยฉะนั้นก็ให้มันเป็นบทเรียนของเขาอะไรเงี้ยฉะนั้นแต่ว่าก็อย่าซ้ำซากไม่ใช่แบบผิดแล้วผิดอีกผิดถ้าผิดแล้วผิดอีกอย่างเงี้ยไม่โอเคโคตรคูลเหรอครับ คือเมื่อก่อนมันก็คงจะพูดว่าเป็นแบบบริษัทแบบที่ทำงานตัดรายการโอตปราโมชอย่างเดียวแต่ว่าตอนนี้มันพัฒนาไปมากกว่านั้นนะมันก็ถือว่าเป็นเฮาส์แบบเฮาส์หนึ่งอะไรเงี้ยครับที่ทำรายการให้กับเราด้วยแล้วก็รับจ้างผลิตให้กับลูกค้าด้วยอย่างเช่นสินค้าต่างๆที่ให้เข้ามาทำแล้วก็มีทำให้เพื่อนๆบางคน จริงๆตอนนี้เพื่อนๆหลายคนเริ่มคือศิลปินสมัยนี้อยากจะโตในโซเชียลด้วยก็เลยเริ่มแบบถามเข้ามาว่าให้ช่วยทำอันนี้หน่อยได้ไหมให้ช่วยทำคืออะไรที่เราช่วยเพื่อนได้ก็จะพยายามถ้าไม่ให้คำแนะนำก็อาจจะแบบปรึกษาหรือว่าเข้ามาประชุมเข้ามาคุยกันหรือตัดให้ในบางคนด้วยถ้าแบบเพื่อนรีบๆหรืออะไรเงี้ยครับมันก็เป็นก็ถือว่าเป็นเฮาส์แหละคือถ้าถามว่าจากวันนั้นถึงวันนี้มันเติบโตยังไงใช่ไหมมันก็เป็นตามธรรมชาติของมันอ่ะมันก็เป็นคือมันอาจจะเริ่มจากที่บ้านด้วยมั้งคือแม่พี่ก็เป็นแบบแม่ค้าแต่ว่าเขาก็ทำงานต่างๆหลายอย่างแล้วก็มีลูกน้องเยอะก็เป็นแบบ60-70 คนอะไรเงี้ยก็เลยเราก็อาจจะได้ซึมซับสิ่งเหล่านั้นจากครอบครัวของเราโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวจนวันที่มันมาเป็นนักร้องก็เราก็แค่ก็ just ร้องเพลงก็ร้องเพลงไปเรื่อยโดยไม่ได้สนใจอะไรแต่พอวันที่มันเป็นผู้บริหารมันแบบมันเคยมีครั้งหนึ่งแบบเดินเข้ามาในบริษัทตั้งแต่บริษัทเก่าที่ยังอยู่ตรงสยามอะไรเงี้ยก็เดินเข้าไปแล้วก็เห็นคนแบบนั่งอยู่ในบริษัทประมาณแบบ7 คนเข้าไปแล้วก็รู้สึกตัวชาแป๊บนึงว่าแบบไอ้เหี้ยกูต้องรับผิดชอบคนเยอะขนาดนี้แล้วหรอวะแบบไอ้เหี้ยกูคือแม่งมันมี question กับตัวเองว่าเราพร้อมแล้วเหรออะไรเงี้ยที่จะแบบดูแลคนเหล่านี้จริงๆเพราะว่าแม่งไม่ใช่แบบรับเข้ามาแล้วก็ออกไปไงมันคือเราต้องรับผิดชอบเขาแล้วอ่ะมันมีเรื่องของรูปแบบบริษัทมันมีของเรื่องกฎหมายมันมีของเรื่องประกันสังคมหาเหวหรือที่มันต้องรันบริษัทที่แบบที่เราไม่เคยทำอ่ะแต่ว่าเพราะว่ามันไม่เคยทำไงมันก็เลยกลัวแต่พอได้ทำแล้วว่ามันก็ไม่มีอะไรแต่ว่ามันไอความเติบโตจาก1 ถึง 10มันก็ผ่านความเจ็บปวดนะมันก็ไม่ได้แบบถูกไหมมันก็เริ่มจากไม่มีจนมีแล้วทำยังไงให้ไม่กลับไปไม่มีอีกเก็ตปะมันยากนะไอจุดที่มันบอกว่าไม่มีแล้วมีแม่งง่ายกว่าทุกวันนี้ที่แม่งมีแล้วเนี่ยทำยังไงให้แม่งมีไปตลอดนิรันดร์เนี่ยแม่งคือเรื่องยากที่ทำให้ทุกอย่างมัน stable ไปเรื่อยๆเพราะว่าทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายแล้วมันก็ไม่ใช่น้อยมันก็ไม่ใช่หลักหมื่นแล้วมันก็เป็นแบบไปอีกเยอะๆอะไรเงี้ยฉะนั้นก็มันก็จะสอนให้เราเติบโตเองฉะนั้นก็มันก็จะทำให้เรามีความรับผิดชอบต่องานในทุกๆเรื่องที่ตื่นมาแล้วก็ต้องเฮ้ยมึงข้างล่างมีคนอีกกี่คนที่ต้องรออะไรเงี้ยซึ่งก็นั่นแหละครับมันก็ประสบการณ์มันจะสอนเราเองคือความเป็นผู้บริหารบางทีเราไม่เคยเรียนเราจะไปพูดว่าเรียนก็ไม่ได้เอามาใช้หรอกหรือว่าบางอย่างต้องเรียนรู้ด้วยชีวิตตัวเองคือเราไปอธิบายแทนชีวิตทุกคนไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ในฐานะที่เรามาถึงตรงเนี้ยก็มันก็เป็นประสบการณ์จากตัวเองที่มันสั่งสมแล้วก็ทำให้มันสามารถรันบริษัทได้เองครับก็ส่งผลครับมันส่งผลอยู่แล้วเพราะว่าลูกค้าหรือใครที่สนใจงานของเราก็จะ
ก็จะบางทีก็จะมีเอาเราเป็นที่ตั้งว่าอยากได้งานของพี่โอ๊ตจังอยากได้แบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยนี่คือข้อดีมันก็ทำให้มันพิชชิ่งราคากับลูกค้าได้ง่ายขึ้นแต่ว่าข้อเสียมันก็จะมีตามมาอย่างเช่นมันก็จะถูกจับจ้องด้วยคนอีกมากมายเช่นกันฉะนั้นเนี่ยเมื่อไรที่มันผิดพลาดมันก็จะมีโอกาสที่ชิบหายมากกว่าช่องอื่นถูกไหมเพราะช่องอื่นเขาอาจจะคนไม่ดังพูดประโยคเดียวกันกับโอ๊ตปราโมชที่มันจะเสี่ยงดราม่าอาจจะไม่ได้เป็นไรแต่พอเป็นเราอาจจะมีเอฟเฟกต์มากกว่าฉะนั้นเนี่ยมันก็จะข้อดีข้อเสียเนี่ยแหละมันก็จะเห็นว่าแบบโอเคฉะนั้นเราก็จะต้องมีความระมัดระวังในทุกๆเรื่องให้มากขึ้นนะครับจริงๆการเลือกสมัครรับพนักงานเนี่ยจริงมีหลายคนช่วยกันคือมันไม่ใช่แค่ตัวพี่แล้วครับเพราะว่าโค้ชครูมันเป็นครอบครัวมันก็จะมีอย่างเช่นสมัครครีเอทีฟเงี้ยพี่ก็จะพยายามให้ครีเอทีฟช่วยดูเรซูเม่อีดิเตอร์กราฟิกก็จะให้คนที่ทำงานนั้นๆเนี่ยอย่างเช่นแชมป์ที่เป็นซีเนียร์อีดิเตอร์หรือว่าเจดหรือว่าใครอย่างเงี้ยช่วยกันดูเรซูเม่ก่อนว่าคนไหนน่าสนใจงานคนไหนน่าสนใจแล้วก็จะเรียกมาคุยพอเรียกมาคุยอย่างนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของตู่ที่จะช่วยกรองอีกจนแบบไฟนอลแล้วถ้าแบบเฮ้ยมันเลือกยากจริงๆเราก็จะเอาตัวเข้ามาอีกทีหนึ่งมันก็จะผ่านหลายขั้นตอนแต่ที่สำคัญเลยคือต้องเก่งคือ1ต้องเก่ง2คือต้องเข้ากับครอบครัวนี้ได้อะเพราะว่านี่มันเป็นครอบครัวมันเหมือนจะรับคนมาอยู่อีกคนหนึ่งอะมันอยู่กันเป็นครอบครัวเราไม่ได้อยู่เป็นแบบเป็นบริษัทอะบริษัทอื่นอาจจะก็ต่างคนต่างทำงานก็กลับอะไรเงี้ยแต่ว่าตรงนี้มันอยู่กันเป็นครอบครัวเดียวกันเลยก็เลยค่อนข้างจะต้องมีความพิถีพิถันในการเลือกคนนิดนึงอย่างเงี้ยครับคือพี่เคยเป็นลูกน้องมาก่อนนะครับฉะนั้นเนี่ยหัวหน้าแบบไหนที่พี่ไม่ชอบพี่ก็จะไม่เป็นแค่นั้นเองครับหัวหน้าที่โวกเวกหัวหน้าที่เอาแต่ใจหัวหน้าที่ไม่ฟังเหตุผลลูกน้องต่อให้ลูกน้องผิดอะแต่ในความผิดแม่งจะมีเหตุผลเสมอเว้ยว่าเราก็จะมีคำถามว่าไอ้ที่มึงทำแบบนี้ทำไมวะคือถ้าเราฟังเหตุผลเขาบางทีเราอาจจะแบบอ๋อถ้าเป็นกูคงทำแบบนี้เหมือนกันละมั้งอะไรเงี้ยก็นะครับจะไม่เป็นหัวหน้าในแบบที่ตัวเองไม่ชอบมันก็เลยเป็นโอ๊ตปราโมชในทุกวันนี้ที่เป็นหัวหน้าคนอื่นแต่ว่ามันก็ไม่ได้คือพี่ก็ไม่ได้เป็นหัวหน้าที่ดี 100% นะมนุษย์ทุกคนแม่งไม่มีใครแม่งดีเลิศ 100% ฉะนั้นในความเป็นหัวหน้าของพี่ก็มีความอะไรบางอย่างที่ลูกน้องอาจจะไม่ชอบก็ได้หรือคนอื่นอาจจะไม่ชอบก็ได้แค่ลูกน้องมันแค่ไม่ได้เดินมาด่าพี่เท่านั้นเองแต่มันก็อาจจะแบบมันก็จะมีมุมดีที่ให้ลูกน้องรู้สึกสบายใจกับการทำงานกับเราฉะนั้นก็ไม่เคยชมตัวเองว่าเป็นหัวหน้าที่ดีก็แค่เป็นเราที่เป็นหัวหน้ามึงแค่นั้นเองตอนโควิดใช่ไหมตอนโควิดมันก็เกิดปัญหาตรงที่ว่ามันก็ทำงานยากขึ้นแค่นั้นเองค่ะแต่ว่าที่นี่ก็ไม่เคยลดเงินเดือนทุกคนก็ยังให้เต็มเท่าเดิมแล้วก็แค่จะมีตัดแค่เรื่อง OT ว่าแบบเฮ้ยก็ช่วยบริษัทกันก็คือตัด OT ออกไปแต่ว่าเงินเดือนจ่ายเต็ม 100% เท่าเดิมใครสมัครใจคือจะประชุมตอนนั้นประชุมบ่อยมากยังไงดีสถานการณ์ตอนนี้เป็นแบบนี้อยาก work from home หรือยังเพราะว่าส่วนใหญ่พนักงานก็อยู่ปากซอยอะไรอย่างเงี้ยอยาก work from home ไหมได้นะใครที่จะสมัครใจที่จะ work from home ก็ยกคอมกลับไปทำงานที่บ้านได้เลยแต่ขอให้ส่งงานตรงเวลาแล้วก็ปรับรูปแบบการทำงานอย่างเช่นรายการที่เราถ่ายข้างนอกไม่ได้ก็จะยกมาถ่ายในบ้านคือมันโชคดีที่บ้านมันเสร็จพอดีแล้วมันก็มีมุมให้ถ่ายเยอะอะไรเงี้ยเราก็เลยยกรายการมาถ่ายในบ้านแล้วก็มีคอนเทนต์อย่างพวกปล่อยจอยที่เล่นเกมกับเพื่อนแล้วก็มีโควิดไดอารี่ที่ถ่ายเองใช้มือถือถ่ายเองแบบชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่ยากสัสๆเลยเพราะเป็นคนไม่ชอบคุยกับกล้องคนเดียวแบบไม่ใช่แบบไม่ใช่คนที่คุยกับกล้องคนเดียวเก่งอ่ะจะมีความกระอักกระอ่วนในการแบบสวัสดีเท่านั้นไอ้เงี้ยมันกูทำไม่ได้พี่แม่งทำไม่ได้จริงเว้ยทำไม่ได้จริงแต่ว่ามันต้องทำเพราะว่ารู้ว่ามันจะสามารถขายลูกค้าได้อะไรเงี้ยแล้วมันก็ขายลูกค้าได้จริงๆเพื่อจะเอาเงินมารันบริษัทต่อก็ทำยังไงก็ได้ให้สายป่านมันยาวที่สุดอะไรเงี้ยมันเกิดผลกระทบแน่นอนแต่ว่า
ตอนนี้ทุกอย่างมันก็กลับมาเป็นปกติแล้วแล้วก็มี Wildlife ทำ Wildlife ที่ช่วยคนหาเงินช่วยโรงพยาบาลราชวิถีอะไรเงี้ยครับแล้วก็นั่นแหละมันก็ปรับรูปแบบในการทำงานคือมันปรับตัวเร็วคือพอมันโชคดีเพราะว่าพนักงานทุกคนมันเป็นวัยรุ่นอ่ะมันเป็นเจนวัยรุ่นอะไรเงี้ยก็เลยทุกอย่างมันเลยปรับตัวเร็วเพราะว่าเด็กสมัยนี้ปรับตัวเร็วเราก็จะถามตลอดว่าเราจะทำยังไงกันดีเราจะรูปแบบไหนแล้วก็ทุกคนก็ช่วยกันให้มันรอดไปได้จนทุกวันนี้มันก็ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมครับถ้าจะให้ฝากใช่ไหมก็ถ้าเราจะเป็นเจ้านายเขาอ่ะเราต้องไปลองเป็นลูกน้องเขาก่อนคืออย่าเพิ่งเริ่มออกมาแล้วเป็นเจ้านายเลยเราจะไม่มีทางรู้ว่าลูกน้องรู้สึกยังไงลูกน้องคิดยังไงแล้วก็เราจะลำบากยังไงในการเป็นคนอื่นลูกน้องคนอื่นอะไรเงี้ยลองก่อนเมื่อลองแล้วเนี่ยค่อยมาเปิดบริษัทตัวเองใช้เวลากับมันหน่อยอย่าเพิ่งรีบเพราะว่าคนเป็นผู้บริหารได้อย่างน้อยก็ต้องมีวุฒิภาวะหน่อยเราจะเริ่มเป็นผู้บริหารในอายุ25อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ทำไม่ได้นะทำได้แต่มันก็อาจจะยากหน่อยเพราะว่าวุฒิภาวะของเราเองเพราะว่าพี่เองเป็นเจ้าของบริษัทอ่ะพี่ก็32แล้วอะไรเงี้ยมันก็ผ่านช่วงชีวิตที่ทำงานมา10 ปีอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เจออะไรหลายๆอย่างจนมันก็สามารถประกอบรูปร่างแล้วก็เป็นบริษัทโคตรคูลได้อะไรเงี้ยฉะนั้นสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือก็ต้องจริงใจครับกับบริษัทกับลูกน้องด้วยบางทีผลกำไรมันได้มากน้อยกว่ากันแบบหลักหมื่นอย่างเงี้ยเราเลือกที่จะให้เขาดีกว่าเราเก็บเองคืออย่างกอ่ะอย่าตันหนีอ่ะเพราะว่าคือถ้าเราจะซื้อใจเขาอ่ะเราก็ต้องให้ใจเขาด้วยอะไรเงี้ยคือต้องให้เขาเชื่อให้ได้ว่าเราให้ใจเขาจริงๆฉะนั้นเมื่อเขารู้สึกได้ว่าเราให้ใจเขาทุกคนก็จะให้ใจเราโดยที่ไม่ต้องมามี question ว่าแบบถูกปะว่าแบบจะรักแม่งทำไมเนี่ยเมื่อแม่งยังไม่รักกูเลยอย่างเงี้ยฉะนั้นก็เราก็ต้องรักเขาให้เขาเห็นก่อนว่าเรารักเขาจริงๆแล้วก็สิ่งที่มันตอบแทนกลับมามันก็จะเป็นความรู้สึกดีๆมันก็เหมือนมีแฟนอ่ะมันก็แบบถูกปะอยากได้ความรักจากแฟนก็ต้องเป็นคนดีให้แฟนแล้วแฟนก็จะให้กลับมาฉะนั้นมันคล้ายกันแล้วก็ต้องซื่อสัตย์กับตนเองครับซื่อสัตย์กับบริษัทซื่อสัตย์กับทุกคนแล้วก็ควรจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีของลูกน้องเราก็จะบอกลูกน้องเสมอว่าที่ทำทุกวันนี้เราไม่ได้อยากรวยขึ้นอ่ะคือที่มันมีอยู่ตอนนี้มันก็ใช้ไม่หมดหรอกเพราะว่าเราไม่ได้มาจากครอบครัวที่ลำบากเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็ที่บ้านก็สามารถดูแลเราได้อะไรเงี้ยแต่แค่เราอยากออกมาแล้วทำให้ที่บ้านเห็นว่าเราสามารถทำให้มันประสบความสำเร็จได้อะไรเงี้ยฉะนั้นเนี่ยเราจะบอกทุกคนเสมอว่าเราจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพวกมึงทุกคนว่าถ้ามึงอยากรวยอยากใช้ชีวิตสบายอยากกินดีอยู่ดีอยากจะประสบความสำเร็จก็เอาเราเป็นตัวอย่างคือมึงต้องทำมึงต้องขยันแล้วก็เราก็ทุ่มเทกับมันอะไรเงี้ยจะได้ประสบความสำเร็จเพราะทุกคนก็อาจจะเติบโตไปเป็นเจ้าของบริษัทก็ได้คนในนี้หรือว่าเขาอาจจะออกไปแล้วไปเป็นผู้บริหารที่อื่นหรือเป็นเจ้าของบริษัทเองหรือก็อยากพยายามใส่ attitude ดีๆให้กับลูกน้องทุกคนด้วยแล้วก็นั่นแหละมันก็เลยเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาฉะนั้นก็นะครับตั้งใจแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จถ้าอยากจะทำสู้ๆครับอาจารย์ฝากบอกว่าอาจารย์เป็นบิ๊กแฟนโอ้ยินดีมากครับอาจารย์ชื่ออะไรครับอาจารย์เพญนภาอาจารย์เพญนภาสวัสดีมากๆนะครับยินดีมากที่ชื่นชอบกันนะครับหวังว่าจะมีโอกาสได้ไปเจออาจารย์ที่มหาลัยบ้างครับได้ค่ะขอ A ให้น้องๆด้วยนะครับอาจารย์ครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมจะตามงานนะครับว่าอาจารย์ให้ A จริงหรือเปล่าครับ
ขอบคุณครับ